สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ช่อง Cave Around the World ค่ะก็วันนี้วันเกิดแล้วนะคะแต่เราไม่ได้อยากโปรโมทเรื่องนี้นะคะคือที่ถ่ายคลิปเพราะว่าเบื่อค่ะตื่นเช้าไม่มีอะไรทำเราก็เลยจะมารีวิวแมวกันอีกรอบนะคะเพราะว่าตอนนี้เราซื้อชุดไม้แมวใหม่ค่ะปิ้งน้องจีนนี่คือเสื้อของน้องจินน้องขิงนะคะตอนนี้มันก็ได้ตอนนี้ก็ประมาณ5เดือนแล้วนะคะเสียงก็จะแปลกๆอะค่ะก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็แค่เรื่องนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมไปถ่ายใจกับพี่บี้แล้วก็ไปดูคลิปของ Grace Gucci CH แล้วก็ Hannah Goren Candy Cane CH อย่าลืมไปดูนะแค่วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ